ยิ้มหวานๆถ่ายเร็วๆครับถ่ายเร็วๆยิ้มให้ท่านผู้ชมด้วยไม่ออกแล้วโอเคครับเอาออกมาได้อย่างปลอดภัยครับทางการลุงน้อยยอดชาย ยังไม่ได้ถ่ายเลย ว้าว ยังไม่ได้ถ่ายเยอะแล้วทำไมไม่ถ่ายตั้งนานก็ไม่ถ่ายคนใส่ก็ปวดคอแล้ว Sorry bro เอ้าต้องมาถ่ายแบบนี้นะนี่ถ่ายที่นี่ถ่ายแล้ว ใส่เข้าไปแล้วก็ยังไม่เล่นน้ำอีกแล้วพี่ โอเคครับเอาออกมาได้อย่างปลอดภัยทางการลุงน้อยยอ